ชูเกก็คือแนวดนตรีหนึ่งที่มันแบบเล่นกีตาร์แบบล่องลอยเป็นหลักไปท่วงทำนองที่แบบชูเกตอะก่อนหน้านั้นอะเราไม่รู้ว่าเป็นชูเกตเราฟังแบบพวกเดสก์ท็อปเออร์เลอร์ไอพวกอัศจรรย์จักรวาลอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญไปเจอเพลงน้ำค้างของในช็อปเออร์เลอร์เฮ้ยมันคืออะไรวะจนก็ลองอ่านคอมเมนต์แล้วมันมีคนเขียนว่าแบบชูเกสโพสต์ล็อกแล้วก็เลยลองเซิร์ชดูว่าแบบชูเกสอ่ะมันมีวงอะไรมันเป็นยังไงก็ไปเจอ Slow Dive แล้วแบบเฮ้ยเรารู้สึกแบบไม่รู้ทำไมถึงคุ้นเคยกับวงนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปฟังดูแล้วแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์ว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็อยากรู้จักมากกว่านี้ มันเริ่มมาจากเมื่อก่อนเราเล่นดนตรีพังแล้วเราก็อยากจะหาเพลงที่มันสบายๆฟังแบบเวลาผ่อนคลายอะไรเงี้ยไปเจอชูเกสกีตาร์ที่มีความหนักแน่นของฟัดเป็นวอลออฟซาวมีเสียงร้องที่เบาฟังแล้วเราผ่อนคลายดีครับก็เลยชอบช่วง 2004-2005 ตอนพี่อยู่ม.ปลายอ่ะเราก็ได้ฟังพวกดนตรีแบบที่เป็นเครือญาติกับชูเกสมาก่อนนะที่แบบว่าตอนยุคเดียวกันเลยตอนยุคเดียวกับชูเกสอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ Sonic Youth Everybody's talking like it's stormy weather. What's a man to do but work out whether it's true? มันรีเลทกับเราได้ง่ายผมว่ามันย่อยง่ายมันเดี๋ยวที่มันป๊อปกว่าเป็นคนธรรมดาเหมือนเป็นคนธรรมดาเล่นดนตรีอ่ะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราเล่นดนตรีไม่เก่งเนี่ยแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเราสามารถเป็นแบบนั้นได้มันรีเลทกับเราได้ประมาณหนึ่งแล้วบวกกับที่แบบว่าส่วนตัวเป็นคนชอบบอกว่าเสียงร้องผู้หญิงซึ่งดนตรีชิลเกสไปเสร็จไม่ได้ว่าอิเลเมนต์หลักๆที่สำคัญในอย่างนึงคือเสียงร้องผู้หญิง Everybody's
มันค่อนข้างหลากหลาย ภาควัฒนธรรมชูเกตเหรอ น่าจะชูเกตดิ้งชูเกตดิ้ง มันเกิดขึ้นมาจากกระทู้ในพันทิปใช่ไหมก็ฮาๆตอนนั้นก็เห็นคนแชร์กันว่าทำไมนักดนตรีแนวชูเกตโพสต์ล็อกทำไมต้องดื่มน้ำกระท่อมอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นคำบัญญัติขึ้นมาว่าน้ำกระท่อมเป็นกลายเป็นน้ำชูเกตไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนการแซวเหมือนยุคก่อนเลยที่แบบว่ามือกีตาร์วงแนวแบบนี้ต้องก้มรองเท้าตลอดดูรองเท้าตลอดก็เรียกว่าชูเกตตอนนี้ก็กลายเป็นเนี่ยทำไมแนวชูเกตต้องมาดื่มน้ำกระท่อมเขาเรียกว่าน้ำชูเกตไปแล้วเป็นภาพแทนเลยอย่างวงซอฟเขาอย่างเงี้ยก็พาเขามาดื่มน้ำชูเกตแล้วเขาก็ชอบมากกลับไปที่แคนาดาเขายังถามหาเลยว่าน้ำชูเกตอยู่ไหนอย่างเงี้ย จะแบบไม่สามารถชี้นิ้วได้ว่าไอคนแบบนี้ชื่อชูเกตแน่นอน แต่ว่าถ้าแบบดูภาพรวมง่ายๆ ในตามคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นคือ ถ้าสมัยนี้นะ มันจะมีความแบบเขาจะแต่งตัวกันแนวแบบ Y2K ถ้าเป็นยุคก่อนนี้จะแต่งตัวแบบกลุ่มฮิปสเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเอาพูดแบบง่ายๆนะ คือแบบชูเกตความรู้สึกมันไม่ได้มีคาแรคเตอร์ตายตัวว่าเราต้องแต่งตัวสไตล์นี้อะไรเงี้ยอาจจะมีแค่แบบภาพจำของศิลปินที่แบบฟูเปิร์ จริงเขาก็แฟชั่นมันก็แต่งตัวตามใจเลยสบายๆมาก แต่เราจะสังเกตได้ว่าแฟชั่นของนักดนตรีชูเกตหรือวงชูเกตในไทยหรือว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตชูเกตในประเทศไทยมันจะมีความคล้ายๆกันคือ อาจจะเป็นเสื้อวงที่เขาชอบหรือว่าเสื้อยืดกางเกงยีนง่ายๆแล้วมันจะมีความคล้ายกันอยู่พอสมควรคืออะไรที่มันไม่เยอะเกินไปเลย แต่ก็แบบไม่สามารถแบบเจาะจงได้อยู่ดี เพราะว่าแบบสุดท้ายการแต่งตัวพวกนั้นนะมันคือกระแสมันคือแฟชั่นแล้วแบบพวกเขาก็ มองว่ามันก็เป็นทางเรื่องหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งดีกว่า ใช่ แล้วว่าวัฒนธรรมเขาก็ได้มาจากจากวงที่เขาชอบถ้าวงต่างประเทศที่เขาชอบเขาแต่งตัวยังไงเขาก็จะแต่งตัวกันอย่างนั้นนั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังยืมกันมาอยู่ แต่ก็มองจับกลุ่มได้ว่าคนนี้ฟังชูเกตนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆหลังๆมามันก็เห็นได้เยอะ น่าจะได้รับวัฒนธรรมมาจากพวกวงดนตรีพังหรือว่าฮาร์ดคอร์ แล้วว่าชูเกตหลังๆมาก็จะมีความหนักแน่นมากขึ้น มีชูเกตที่แตกต่างเขาเรียกว่านูเกตที่เดี๋ยวว่าเมื่อก่อนก็จะเป็นชูเกตแบบว่าแบบยืนลอยๆฟังเคิมๆมาอย่างเดียว ตอนนี้ก็แบบชูเกตยุคใหม่ก็จะมีความมันจะมีความเป็นกันบางวงก็มีความเป็นกันมีความเป็น
เมทัลเข้ามามีความเป็นอีโมเข้ามาผสมกับดนตรีชูเกสต่างประเทศมันก็จะมีแบบวงชูเกสสไตล์นี้ที่แบบอย่างวงนอตติงวงเวิร์อะไรเงี้ยที่เขาแบบว่ามีความเป็นโพสต์ฮาร์ดคอร์ผสมกับดนตรีชูเกสอยู่แล้วมันก็ไปเล่นกับงานฮาร์ดคอร์ได้อย่างเงี้ยแล้ววัฒนธรรมการมอสก็น่าจะมาจากจุดพวกนั้นด้วย ประเทศไทยก็มีก็คนดูก็ไม่ต้องตกใจครับนิ่งๆเราก็สนุกด้วยกันได้ไม่ต้องตกใจเขาไม่ได้มันรุนแรงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการทำร้ายกัน มันเป็นการเล่นหรือการปลดปล่อยการแสดงออกทางหนึ่งของคนที่สนุกสนานในดนตรีครับ หลังๆมันมีมอสพิษขึ้นมาถ้ายุคที่ดูเมื่อก่อนแบบฮานากิมซาโบเล่นสมัยเล่นชูเกตบัมได้บัมสองเขาไม่มีมอสพิษมันมีมอสพิษมาเนี่ยยุคเอาไซด์หรือวินโดว์อะไรเงี้ย การเรียบเรียงเลเยอร์ของกีตาร์แล้วก็การเรียบเรียงดีไซน์วิธีการร้องสองอย่างนี้คืออาวุธหลักของดนตรีชูเกสหรือว่า noise pop สองอย่างคืออาวุธหลักที่จะบอกว่ามันเป็นหรือไม่เป็นมันเข้าแก๊ปหรือไม่เข้าแก๊ปว่าเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะตัวมากแบบมันจะเข้าข่ายอ่ะถ้าสมมติว่ากีตาร์ค่อนข้างจะมีเลเยอร์เยอะผมเยอะมีความเป็นwall of sound มีความเป็นมี subculture ของบาร์อีโนมาผสมมีเสียงร้องแบบเกิร์ลกรุ๊ปในยุค 60 มาผสมมีวิธีการเรียบเรียงเพลงที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะถ้าพวกนี้มันเข้าแก๊ปด้วยกันมันก็จะสามารถเข้าข่ายว่าเป็นชูเกสได้พวกซาวด์หลักๆชูเกสมันจะเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า wall of sound มันคือแบบเสียงที่ดูจะดังแบบเป็นหลักแบบว่าดังกว่ากลองอีกแล้วก็เสียงร้องที่ค่อนข้างแบบ ฟังไม่รู้เรื่องว่าร้องอะไรอยู่มันเหมือนคนบ่นอะไรสักอย่างอ่ะแบบเราว่าอันนั้นคือแบบอัตลักษณ์หนึ่งของชูเกสหัวใจหลักของดนตรีชูเกสเลยก็คือพวกกีตาร์แล้วก็เสียงร้องที่มันมีเสียงเบา เอฟเฟกต์อะรู้สึกว่าชูเกสมันคู่กับเอฟเฟกต์ เป็นงานแอปแท็กเนี่ยส่วนใหญ่ปกอัลบั้มเขาจะเป็นอย่างนี้กัน 90%ก็คือความไม่ชัดอะเวลาเห็นรูปพวกที่ไปถ่ายตามงานไงว่าแบบถ่ายฟุ้งๆสปีดต่ำๆเบลอๆเห็นไฟเป็นเส้นๆมั้งมันก็ไม่ผิดเลยที่เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นแพ็กเกจมันก็คือการตอบโจทย์ของในแง่ดนตรีของในแง่ของวิชวลว่าทำดนตรีอันนี้แล้วเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเห็นภาพแบบไหนเขาตอบโจทย์เป็นทั้งภาพนิ่งแล้วภาพเคลื่อนไหวเพราะว่ามันอาจจะเป็นหน้าปกของพวกแบบ My Buddy ก็ได้ที่มันแบบมันเป็นในโทนนั้นว่าดนตรีมันก็จะพร่ามัวมีวอลของกีตาร์เข้ามาถมเสียงร้องอยู่ข้างหลังหน่อยมันขมุกขมัวมันไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาเขาพยายามตอบโจทย์พวกเรื่องของเสียงดนตรีที่เขาได้ยินแล้วก็MV ก็จะพยายามทำให้แบบว่ามีการ movement ให้แบบว่ามีการเขาเรียกอะไรspeed shutter บอกใช้ low speed shutter มันก็จะทำให้มันทุกอย่างมันดูเคลื่อนไหวเป็นเหมือนเป็นเงาเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกอัตลักษณ์ของชูเกสคือความไม่ชัดเจนความแบบเบลอแต่ว่าความไม่ชัดเจนนั้นมันยังแบบพอถ้ามองดีๆมันจะยังเห็นยกตัวอย่างอัลบั้ม Loveless ของ My Bloody Valentine คือถ้ามองมันผ่านมันคือปกสีชมพูที่แบบมีสีอะไรนิดหน่อยดำๆแต่ว่าแบบมองดีๆมันคือกีตาร์นี่หว่าแล้วมันก็แบบมี noise เต็มไปหมดในจุดอะไรอย่างเงี้ยเราว่าอันนั้นคือการแบบพรีเซนต์ image ของชูเกสได้แบบได้ชัดเจนมากๆแล้วก็อย่างชุด MBV เขาคืออัลบั้มถัดมามันไม่ใช่กีตาร์แล้วแต่มันคือภาพคอลลาจอะไรที่แบบมันเต็มไปหมดเลยมันดูไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าถ้าไม่มองดูแต่ละภาพมันจะแบบมันคือเรื่องราวแต่ละเรื่องราวที่เราก็ไม่เข้าใจว่ามันคือภาพอะไรแต่ว่านั่นแหละคือชูเกส
ชูเกตก็ขึ้นมาโดดเด่นในแวดวงดนตรีเมนสตรีมเยอะแล้วทุกวันนี้ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทย หลายๆวงที่ไม่ใช่วงชูเกตก็เราสามารถฟังหรือได้ยินเรฟเฟอเรนซ์หรือว่าอิทธิพลของดนตรีชูเกตอยู่ในเพลงของพวกเขาได้เขาเริ่มเอาดนตรีชูเกตเข้ามาผสมในเพลงเมนสตรีมมากขึ้นมีกลิ่นอายของมันเราว่ามันเริ่มอยู่ทุกที่แล้วมันไม่ใช่อันเดอร์กราวด์แล้ว จริงๆมันก็มีบางวงเขาก็ไปถึงระดับประมาณว่าเกือบที่จะเป็นเมนสตรีมแล้วนึกออกไหมมันก็ต้องดูเรื่องเวลาแต่ยังพวกยุคที่มีหน่วยอันดรกราวด์มันก็ยังมีอยู่ วัยรุ่นก็เริ่มแบบรู้จักแล้วแบบฟังมันมากขึ้นเหมือนกันมันไม่ถึงกับเมนสตรีมแต่ว่าก็เป็นแนวที่คนรู้จักเริ่มเยอะมากๆเขาหนึ่งในหมู่วัยรุ่นที่แบบไอ้นี้แม่งเป็นแบบ hidden gem ของฉันว่ะไอ้ดนตรีแนวเนี้ยอันเดอร์กราวหรือว่าแม่อันเดอร์กราวเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันอยู่ที่การทำงานเพลงเราผลิตงานออกมาแล้วเราจำหน่ายงานออกไปยังไงเราทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยครับ อันเดอร์กราวด์มันคือเรื่องของวิธีการทำงานมากกว่าทำงานด้วยงบประมาณที่น้อยแค่ไหนดิเรกชันที่คุณจะอยากจะได้ดิบแค่ไหนซึ่งตรงเนี้ยมันคือตัวกำหนดว่าอันเดอร์กราวด์ไม่อันเดอร์กราวด์มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของทำเพลงแนวอะไรอย่างเงี้ยทำดนตรีพังหรือว่าทำดนตรีแนวที่บอกว่าเริ่มต้นมีพื้นฐานจากอันเดอร์กราวด์แต่ทำให้มันไม่เป็นอันเดอร์กราวด์ก็ได้นะครับจะทำดนตรีให้บอกว่าโคตรป๊อปแต่ว่าทำให้เป็นอันเดอร์กราวด์ก็ได้บัดดี้วาเลนไทน์หรือว่าแบบพวกไวท์หรือว่าพวกอะไรพวกนี้ถามว่าเป็นอันเดอร์กราวด์ไหมสำหรับพี่ไม่ค่อยเป็นอันเดอร์กราวด์นะเพราะว่าพวกนั้นโปรดักชันเขาแพงมากนะแพงมากๆเลยอย่างอัลบั้มแรกของบัดดี้วาเลนไทน์อันเดอร์กราวด์เพราะว่าเลเยอร์ทุนหรือว่าวิธีการคิดงานให้ออกมาเหมาะสมกับโปรดักชันในงบประมาณตอนนั้นน่ะโอเคตอบโจทย์อันเดอร์กราวด์แต่อัลบั้ม2ไม่ใช่พยายามคิดออกมาให้เนียบขึ้นปานีตขึ้นใช้เงินทุนสูงขึ้นด้วยความที่จะตอบโจทย์ปานีตสิ่งนั้นก็ไม่อันเดอร์กราวด์แล้วอย่างโซนิยูสหรือว่าอะไรเงี้ยก็มีช่วงที่เขาเป็นอันเดอร์กราวด์แต่ช่วงหลังจากอัลบั้มไอ้เดดิมเนชั่นก็ไม่อันเดอร์กราวด์แล้วคือมันอยู่ที่วิธีการทำงานกับทุนที่อยู่ในมือมากกว่าว่ามันจะเป็นอันเดอร์กราวด์หรือไม่อันเดอร์กราวด์ใช่ครับเหตุโดยยูชูเกสโบตอนนั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าเรากำลังทำวงดนตรีชื่อว่า Reverse แล้วก็กำลังจะมีวงชื่อลาโนยตอนนั้นเราก็กำลังเหินแล้วเราก็อยากหาที่เล่นเราก็เลยแบบไปคุยกับพี่เต๊ะเดต้าพีเตอร์หรือว่าจีวงตอนนั้นจีทำยูทคาวทำโลไฟแต่ตอนนี้เขาทำบาร์เบอร์เดทเนาะเราเป็นเด็กโนเนมกันอะแล้วเราก็ชอบวัฒนธรรมเนี้ยเราก็เลยแบบว่าจับกลุ่มกันขึ้นมาเราจะได้แบบมีทัวร์ชูเกตไปแบบเล่นต่างจังหวัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยชูเกตโบขึ้นแล้วก็จัดงานขึ้น แล้วก็งานอีเวนต์แรกของ The Year to Get Bob คืออะไรครับพี่ ตอนนั้นมีเทเลเวอร์
แล้วมีโลฟายแล้วก็มีเราที่เป็นรีเวิร์สเนี่ยแหละแล้วก็มีอีกวงหนึ่งคือชื่อสไลด์มูนไบต์เป็นวงของพี่โต้งวงกูส เพียงวันที่มีตลอดมาช่วงวันและผ่านพ้นไปแค่เพียงความทรงจำที่แค่ที่เชื่อเธอเคยมีแค่อยากเล่น เราก็รวมตัวกันเพื่อจัดงานกันที่เดอะคอมมูนเราลองแบบเปิดรับศิลปินที่แบบมีความแบบอย่างน้อยก็โฮมสตูดิโอก็ได้ DIY ทำคอมบิเนชันเพื่อแบบโตในโลกแม่งรู้ไหมว่าเนี่ยชูเกตไทย บางวงที่สามารถทำชูเคสให้เป็นภาษาไทยได้อย่างเงี้ยมันมีความเป็นไทยเป็นวัฒนธรรมน่าทำอยากให้มีวงไทยที่ทำเพลงชูเคสเยอะๆ คือตอนที่ทำ The Guest Box ขึ้นมา คือเรารู้สึกว่าเราเสียดายซีนของ On the Flower ได้คอร์ดในตอนที่แบบเขาแบบสำหรับเราคือมันคือเฟื่องฟูอ่ะแบบมันแบบมันมีดนตรีที่แบบหลากหลายแล้วแบบมันรู้สึกมันตอบโจทย์ความรู้สึกเรามากๆเราก็เลยแบบว่าอยากให้มันยังอยู่ก็เลยทำชูเกตโบขึ้นมาเพื่อแบบอย่างน้อยมันก็ยังเป็นไม้ผัดที่ได้รับจากเขาเรารู้สึกว่าเราได้รับมาผ่านการฟังเพลงเขานั่นแหละแล้วเราก็ทำมันต่อเพื่อแบบให้คนรุ่นเนี้ยยังแบบได้รู้จักดนตรีที่มันแบบมันหลากหลายอ่ะ